มากครับตรงนี้ไม่ล้ำหน้าชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ตามนะครับอย่างอาซัมเซาแต่ว่าเขาเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างคิมจูชานอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าและการให้ตัดหลังมาของชาเดลนี่ร้ายกาจมากครับเก็บตกได้อีกครั้งหนึ่งแล้วมองยาวเลยครับธีรพงศ์ครับเปิดลูกนี้คิมจูชานคนเดิมดวลกับวัฒนากรมจิตคิมจูชานไหลอัสสัมเสา 1-2 สวยมากซ้ายอีกแล้ว 2-0 นะครับโอ้โหคู่นี้อีกแล้วแต่ว่าคราวนี้เป็นแอสซิสต์ของอัสสัมเสาโอ้โหแล้วแต่ว่าคนยิงนี่คนเดิมนี่สิครับคิมจูชานแล้วกลายเป็นว่ามีลุ้นแฮตทริกนะครับดูครับจับแล้วดวลตัวต่อตัว